มันเป็นเรื่องนอกเพื่อใครทั้งหังก็สมหวังซ้ำยังคาอยู่หน้าทางคนตาเบิกบานว่านอกมันบ่มีมือกันผ่านน้ำก็แล้วทั้งเลือกกันบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคน